วัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการสุขและสวยครับรายการที่จะเพิ่มความสุขให้ท่านเรื่อยๆทั้งในแง่ของสุขภาพร่างกายดี แล้วก็จิตใจที่สบาย วันนี้คุณรู้สึกว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเจ็บออดๆแอดๆแล้วก็ลองฟังบุคคลเหล่านี้อยู่นะครับเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ Operation BIM มาฝากครับ อาการเป็นยังไงครับช่วยเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมฮะ อาการเมื่อปี 53อะฮะก็ปกติผมก็ตรวจสุขภาพทุกปีนะฮะเมื่อปี 53 ก็ตรวจสุขภาพก็ทางแพทย์บอกว่ามีค่า PSA คือค่ามะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ตอนนั้นมีอาการอะไรถึงไปหาหมอฮะ ก็ฉี่ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่อยแล้วกลางคืนก็ขึ้นมาปัสสาวะบ่อย ครับ แล้วก็ฉี่ไม่สุดปัสสาวะไม่สุดนะฮะรับ คุณหมอบอกว่าทานยา ครับ แล้วต้องทำยังไงอีกบ้างฮะ ก็นัดอีก 6 เดือนไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ค่าของมันอยู่ที่ 6 ปกติต้อง ครับ 4 6 เดือนไปตรวจเป็นยังไงครับ ก็ค่าสูงขึ้นอีก มันสูงขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะยาก็กินแล้วอาจารย์ครับ คือพอทานยาแล้วมันน่าจะลดลงไม่ใช่เหรอฮะ โดยปกติเนี่ยยาที่เขาให้จะเป็นยาที่ไปทำให้หลอดเลือดหดตัวหน่อยหนึ่ง อืม เวลามันจะได้บีบฉี่ออกไปได้ไงครับ แต่ไม่ใช่การรักษา แต่ว่ายังไม่ได้ให้ยาพวกที่จะป้องกันต่อมลูกหมากโตหรือว่าให้แล้ว ให้หรือ มัน ยัง เป็น ครับ จะเป็นพวก ทราบไหมฮะ ไม่ทราบเลย ไม่ทราบ ตัวย่ง อะไรเลย อ๋อ คุณหมอให้ทานยาอะไรก็ทานตาม ค่ะ นั้น ใช่ครับใช่ครับ ค่ะ อ๋อ โดยปกติเขาก็จะให้ยาตัวนี้ก่อนค่ะ ได้ถามชื่อยาไหมฮะ อ๋อไม่ได้ถามฮะ ไม่ได้ถามด้วย ไม่ได้ถามด้วย นะครับ ครับ เพราะถ้าถามชื่อยาอาจารย์ยังพอวินิจฉัยได้คร่าวๆนะครับ พอจะสันนิษฐาน อ ได้ อกได้ค่ะ อ่าค่ามันสูงขึ้น ครับใช่ครับ คุณหมอบอกต้องรักษายังไงต่อไปดีฮะ ก็ขออนุญาตให้ตรวจอีกครั้งหนึ่ง อืม ตรวจเลือดแล้วก็นัดคือถ้าผลออกมายังไม่ดีขึ้นก็จะนัดตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหาผล เพราะสันนิษฐานว่าจะเป็นโรคร้ายกว่านั้น ใช่ครับ ผลออกมา ผล ก็ปกติครับไม่มีเชื้อ ไม่ได้เป็นเนื้อร้าย ไม่มีเนื้อร้าย อ๋อ ครับ แล้วใครบอกว่าต้องทานบิมดูฮะ อ๋อตอนนั้นคือก่อนจะตัดชิ้นเนื้อรอบที่2นะฮะรอบที่2ผมก็ขอไปเที่ยวสงกรานต์ก่อนค่อยกลับมาตัด เสร็จแล้วยังไงฮะ ก็ตัดสินใจเมื่อดูแล้วผมก็ลองดูนะฮะก็มีตัวอย่างซึ่งเป็นคล้ายเหมือนกับผมนะครับ ก็เมื่อวันที่31 พฤษภาคมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ครับ ก็มาสมัครแล้วซื้อเลย ลองทานดูเลย ทานเลยก็ 2 เม็ดใหม่ๆผมทาน2 เม็ด3เวลา 2 เม็ด3 เวลา ครับเช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน 2 เม็ดเลยนะฮะ 2 เม็ดนะฮะ เออ วันละ6 เม็ด6 แคปซูล กะว่าเอาให้อยู่เลย ก็ทานมา3 เดือน วัดกันเลยฮะ ก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ามันลดลงเหลือ4 กว่า คือต่อมลูกหมากโตเนี่ยเวลามันโตมันก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะใช่ไหม ครั ครับ บมันก็เลยทำให้ฉี่ขัด อืม นะครับถ้าฉี่ขัดบ่อยๆฉี่ไม่สุดมันก็มีการหมักหมมพอหมักหมมก็จะติดเชื้อพอติดเชื้อก็เกิดอาการอักเสบ อักเสบ นานๆมันก็จะไปสิ่งที่มันแย่กว่า อ๋อ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการฉี่ขัด เราต้องทำให้มันฉี่สุด ให้มันคล่อง ให้คล่องนะครับ อ่า ให้คล่องทันทีผมเชื่อว่าทันทีที่คุณกินแคปซูลอาการฉี่ขัดมันจะลดลงเยอะเลย ใช่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับ อืม ใครที่มีอาการฉี่ขัดวันละ2 แคปซูลก็พอ มีปัสสาวะขัด ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตาม ก็นับ1 ถึง 50ไม่หยุดเลย อืม คือหมายไม่ใช่ มันไปได้ไปได้สบาย ก็คือคล่อง คล่อง คล่อง ครับ ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อาการก็จะทุเลาลงค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลักษณะของการขับปัสสาวะเล็กน้อยที่ฝรั่งเรียกว่าไดยูเรติกนะฮะ อืม ใช่ไหมอาจารย์รู้ มันมาจากอะไรครับอาจารย์ตัวนี้ ก็เป็นแคปซูลสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลคุณสมบัติ อ๋อ ในเชิง เคมี เภสัชของมัน อ่าฮะ นะฮะว่ามันสามารถจะช่วยขับปัสสาวะได้ ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะฉี่สุดแล้วก็มันจะไม่มีการหมักหมม อาการอักเสบก็จะลดลง ถ้ามีอาการอักเสบอยู่เล็กน้อยนะครับ อือฮึ แต่ถ้าอักเสบเยอะต้องใช้อีกตัวหนึ่ง หลังจากรับประทาน 6 เม็ด
3 ครับ เดือน 3 เดือนครับ เข้า ใช่ เกณฑ์ปกติปุ๊บ ดีใจ มั่นใจ ครับ เลยเลยฮะ ดีใจครับ อืม ก็คือไม่ต้องขึ้นมาฉี่ ไม่ต้องลุกขึ้นมาฉี่ด้วย แล้วก็ฉี่สบายมาก มะเร็งก็ไม่เป็นแน่นอน ครับ ไม่กังวลอะไรแล้ว ครับใช่ครับ นะครับ ก็ดูแลสุขภาพต่อไปนะครับ มีโรคข้างเคียงอะไรไหมฮะ มีอาการ อ๋อไม่มีครับผม ไม่มีอะไรเลย ครับ นะฮะ ไม่มีฮะ ก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรง ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ คุณชันชัยครับ